ริปนี้เราเดินทางต่อมาจากถ้ำเขาหลวงนะครับซึ่งระยะทางจากถ้ำเขาหลวงถึงวัดข่อยอยู่ที่ 2.9 กิโลเมตรและเราเลือกวิธีการเดินไปกันครับหนูเดินจากถ้ำเขาหลวงมาวัดข่อย เอาเรื่องปะล่ะ ในวันที่เราไปทางวัดกำลังบูรณะกันอยู่หลายจุดนะครับซึ่งรวมถึงพระอุโบสถด้วยครับดังนั้นเราจึงไม่ได้พาทุกคนไปกราบองค์พระประธานกันนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาไปที่พระธาตุฉิมพลีกันเลยครับไปไหว้พระก่อนครับ พระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและมีพระประธาน3องค์ได้แก่พระพุทธมิ่งมงคลพระพุทธเศรษฐีนวโกฏและพระศิวลีมหาราภร่มเย็นตามลำดับครับที่ด้านบนขององค์พระประธานยังมีช่องผนัง4ด้านเป็นไม้แกะสลักอักขระขอมบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณรวมถึงยันพรหมสีหน้าและยันหงส์มหาเสน่ห์หรือหงส์เรียกทรัพย์ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากอีกด้วยครับกราบพระเสร็จแล้วก็ไปกราบองค์พระแม่กวนอิมที่ด้านข้างต่อได้เลยครับในส่วนด้านนอกของพระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกฏจะลงอักขระยันฉิมพลีไว้ทั้ง4ทิศและตกแต่งด้วยลายปูนปั้นทั้งนูนสูงและนูนต่ำซึ่งเป็นฝีมือช่าง10 หมู่ทำให้พระธาตุแห่งนี้มีความสวยงามอ่อนช้อยไม่เหมือนใครครับไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ